โอเคเราจะมาติดตามชีวิตหมาน้อยกันนี่คือหมาน้อยแล้วนั่นคือตัวขาวตอนนี้นี่คือบ้านผมนี่มากันลูกเป็ดดูง่ำลูกเป็ดช่างอร่อยจังเลยนะเหยียบหลังแป๊บเฮ้ยกัดเด้งนะเฮ้ยไปยุ่งแม่ของเขาไก่โอเคไปกันเถอะโอเคนี่คือยายก็จะกินแบบยิงนะมันโอเคเรามาเริ่มต่อกันเลยโอ้ยตอนนี้มันไม่ได้ลูกเป็ดแล้วนะครับนี่ครับโอเคไม่มีขวดน้ำอ่ะไม่มีขวดน้ำแล้วก็อุ้ยเต็มหัวกระบาลเลยนี่คือตามติดชีวิตหมาน้อยนะครับผมพาไปดูสิรอบบ้านนะครับนี่คือประตูเดี๋ยวดิทึกนะครับประจักษ์จากนี้ผมจะไม่ได้ไปเรียนพิเศษนะครับยังประตูต้องมาดูตรงนี้กันเถอะครับนี่ครับในช่วงนี้ก็จะมีนะครับหมาซ่อมมาเล่นอยู่ในนี้มันเย็นต่อไปนะครับโอเคต่อไปในบ้านนะครับเด็กก็อาจจะกล้องไม่นิ่งนิดนึงนะนี่ครับเป็นในบ้านนะครับวันนี้ชิงนะครับไม่ได้ปิดไฟนะครับนี่ในบ้านเดี๋ยวผมพาไปดูบ้านนะครับนี่นี่ครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นดาดฟ้านะครับนี่นี่นะครับขอพาไปดูในห้องนะนี่ก็มีแค่นี้นะครับอีกห้องหนึ่งครับนี่ห้องผมนอนคนเดียวโอเคผมนอนกับแม่นะครับนี่คือห้องน้ำโอเคนะครับที่คือห้องน้ำครับนี่ก็ไม่มีเลยครับมาใต้เตียงดำปิ๊กนี่ครับเดี๋ยวผมพาสำรวจตรงนี้นี่ดึงไม่ออกครับนี่คือของผมแต่เด็กนี่ปลาถึงไม่ออกจริงๆอ่ะนี่ครับเป็นสอนดินสอมาต่อเลยครับผมลืมนี่ผมเปิดไม่ได้นี่ห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวของยายครับโอเคไปตามติดชีวิตหาต่อเลยครับนี่กล้องมันน่าจะมัวนิดนึงนะครับนี่ครับช็อกโกมันไปแล้วนะครับมันไปแล้วนะครับนี่ครับมาเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะครับ